สวัสดีค่ะสายคะเลนค่ะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับการที่ไม่ได้อัพมานานคือบัวแต่ว่าไปเป็นนักธุรกิจสาวท่านหนึ่งอยู่แกฉันก็เลยแบบไม่ได้มาอัพอะไรเลยแต่ก็จะกลับมาตามรูทีนเดิมวันเว้นวันให้ได้วันเว้นวันให้ได้หลายคนก็แบบพี่แนนคะหายตัวไปไหนคะดูคลิปเก่าแล้ววนอีกอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่ดูกันนะคะวันนี้ก็เลยมาทำคลิปเอาใจคนดูนิดนึงเพราะว่าเป็นคลิปที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากถามมาเยอะมากในที่มี2 คนแต่ก็มีคนถามฉันก็เลยจะมาตอบเพราะว่าอย่างแนนหลายคนจะถามแนนตลอดว่าเป็นยูทูบเบอร์ดู YouTube อะไรบ้างฉันก็เลยแบบว่ะแล้วฉันดู YouTube อะไรบ้างขอยกมาเป็นอันที่ประจำเนี่ยที่คือแบบถ้าลงปุ๊บน้องแนนสแตนบายรอดูเลยเป็นอย่างนี้แต่ถามว่ายูทูบเบอร์ช่องอื่นล่ะแบบว่าของคนอื่นได้ดูไหมดูเอางี้ของยูทูบเบอร์ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยฉันดูเกือบหมดนะคะสายเที่ยวสายกินสายโหดสายบ้าระห่ำสายอะไรฉันดูหมดแต่ขอเอามาพูดเนี่ยในวันนี้เนี่ยแค่แบบที่นันแบบยอมรับเลยแบบกรี๊ดหนักๆว่านันเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาขอใช้คำนี้กันว่าถ้าเขาลงคลิปอะไรปุ๊บฉันเป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในหน่วยซัพพอร์ตหนึ่งในการดูเลยแล้วก็อาจจะดูแปลกนิดนึงกับไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่กับคลิปที่แนนดูอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะแต่ก็จะพยายามแยกเป็นหมวดเป็นหมู่เนาะช่วงนี้นะก็จะฟังพอดแคสต์เยอะมากแล้วจริงๆเนี่ยเริ่มหัดฟังพอดแคสต์มาตั้งแต่2 ปี 3 ปีที่แล้วก็ตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะแล้วก็คือเหมือนแบบไม่มีอะไรทำแล้วก็พยายามแบบทำอะไรอยู่ในบ้านก็หาอะไรฟังไปด้วยเพราะว่าแบบเป็นคนฟังเพลงแล้วร้องเพลงผิดตลอดก็เลยแบบวันนี้เบื่อเพลงแล้วก็เลยไปฟังพอดแคสต์แล้วก็มีคนบอกกันนั้นว่าคนในที่นี้คือเป็นพี่คนหนึ่งจำได้คร่าวๆว่าเขาพูดว่าถ้าอยากพัฒนาสมองพัฒนา mindset ให้ฟังพอดแคสต์เพราะว่าเวลาฟังพอดแคสต์เนี่ยมันดีสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาความคิดในด้านต่างๆไปต่างๆอะไรเงี้ยคืออย่างแนนเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยคือเห็นหนังสือแล้วแบบมันวิงเวียนศีรษะคล้ายจะแบบจะหลับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือเปิดหนังสือมาปุ๊บแล้วคือแบบหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะขายหัวเราะฉันก็หลับได้แกเอาจริงๆคือฉันเป็นคนแบบไม่ชอบอ่านหนังสือเลยแต่พอได้พอดแคสต์มาก็คือเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับชีวิตมากเพราะว่าได้ฟังแล้วได้ความรู้ไปในตัวไปในปริยายเลยนะคะพอดแคสต์ที่แนนจะฟังเป็นประจำเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้เลยคือ Library Podcast นะคะพี่ภูเขาก็คือแนนฟังตลอดแนนชอบเพราะว่าพี่เขาจะเรียกเขาว่าพี่ที่เขาอายุน้อยกว่าฉันนะจ๊ะแต่ฉันก็เรียกเขาว่าพี่คือพี่เขาเขาจะแบบมาสรุปหนังสือให้โดยที่ขยายความในแต่ละประโยคแบบในแต่ละใจความนั้นๆในรูปแบบ mindset ความคิดของพี่เขาแล้วเราได้รับมามันก็เหมือนแบบมีคนมาอ่านให้ฟังในส่วนหนึ่งแล้วก็มาสรุปหนังสือให้ฟังอีกแล้วก็บอกข้อดีข้อเสียของหนังสืออีกแล้วก็บอกเอามันไปใช้ไงอีกโอ้โหคือมันคุ้มเขาหล่อด้วยก็เสียงเพราะอีกอะไรอีกหลายอย่างก็เลยดูอันนี้คือ Library Podcast คือต้องไปฟังเลยนะคะพอดแคสต์ที่2ค่ะก็คือคำนี้ดีพอดแคสต์นะคะก็คือได้ฝึกภาษาได้ฟังภาษาอังกฤษแล้วก็เสียงพี่บิ๊กบูนก็คือแบบไพเราะสนอหูมากแล้วคือแบบจริงๆชอบฟังคำนี้ดีตอนอาบน้ำมากๆเพราะว่าแบบมันเป็นการปลุกใจให้ตื่นแบบเช้านี้ทำนองเริ่มแบบพอดแคสต์ของเขาเป็นอะไรที่แบบสดใสสุดๆเลยน้องแนนก็คือมาฟังแล้วก็ได้ทั้งศัพท์ภาษาอังกฤษได้ทั้งความรู้เพราะว่าพี่เขาก็จะไปเอาแบบว่าพวกบทความต่างๆของแบบว่าเมืองนอกเมืองนาเนี่ยมาอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้เราแล้วก็แปลเป็นภาษาให้เราแล้วก็ดึงคำศัพท์ที่ควรจะจำออกมาให้เราอีกโอ้โหคืออันนี้ดีมากๆคือมากที่สุดนะคะพี่เขาก็จะบอกทริคต่างๆนานาในการที่จะเก่งภาษาขึ้นนู่นนี่นั่นยอมรับตรงๆนี้เลยนะสารภาพเลยฟังทุกคลิปทำตามอยู่บ้างไม่บ้างอะไรบ้างถามว่าเก่งขึ้นยังก็ดีกว่าไม่ได้ฝึกละกันใช้คำนี้นะคะส่วนพอดแคสต์ที่3นะคะเป็นพอดแคสต์ที่อยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้ฟังจริงๆเลยจริงๆจากใจจากอินเนอร์เลย Open Relationship Podcast นะคะคือชอบมากปัจจุบันเนี้ยเขามี EP ที่30แล้วฉันก็คือดูวนดูซ้ำเพราะเขาจะมาสัปดาห์ละ1 ครั้งดูวนดูซ้ำฟังแล้วฟังอีกฟังมันจำไปในซิลบัมสมองเพราะว่ามันคือมุมมองความรักอีกแบบไม่มีกฎตายตัวมันไม่มีอะไรที่บอกว่าเนี่ยคือผิดหรือนี่คือถูกแต่มันคือการให้เรามองมุมกว้างๆแบบ
ในเรื่องของความรักการรักตัวเองการรักแฟนเพื่อนหรือแฟนเราไปเลิกแล้วไปคบกับเพื่อนเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่มีใครมานั่งบอกอ่ะหรือต่อให้เพื่อนเรามานั่งอธิบายให้เราฟังอ่ะก็ไม่ได้คือแนนชอบแบบ2ท่านนี้มากคือพี่หนุ่ยกับอาจารย์ชนะพรนะคะก็คือแบบดีมากเป็นอะไรที่แบบเข้าขากันดีมากแล้วก็คือเหมือนแบบพี่หนุ่ยเนี่ยเปรียบเสมือนน้องแนนเลยเรื่องเพื่อนของเพื่อนเรื่องอีเพื่อนคนดูด้วยทั้งหมดคือเรื่องของฉันเองแล้วฉันเป็นคนที่มีปัญหาแบบนั้นมาโดยตลอดแล้วก็เหมือนแบบฟังแล้วมันเหมือนเห็นภาพเพราะว่าอาจารย์อ่ะก็จะมานั่งอธิบายในมุมลึกของความเป็นจริงของการที่ต้องเข้าใจโลกอ่ะว่าแบบมึงมันไม่ใช่มีแค่ด้านเดียวอ่ะมันมีแบบซับซ้อนซ่อนเงินนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยฟังแล้วเข้าใจความรักมากขึ้นขอใช้คำนี้เลยเข้าใจแบบสุดๆไปเลยค่ะก็ยังอยู่ในพอดแคสต์ของ The Standard เขาแอบดูโพยเพราะว่าฟังประจำฟัง EP นี้ตลอดนะคะก็คือเป็นความสุขโดยสังเกตนะคะก็คือว่าแบบ EP ที่40อยากให้ไปฟัง EP นี้มากๆ EP ที่40นะคะเป็นพี่นิ้วกลมนะคะมาพูดนะคะเกี่ยวกับความรักแล้วเนี่ยเป็นแบบ EP สุดท้ายคือแนนชอบประโยคนึงมากๆเลยของพี่เขาก็คือที่พูดว่าสุขเท่าที่ควรทุกเท่าที่จำเป็นคือแม่งโคตรจริงอะแล้วก็แบบพอฟังแล้วก็เข้าใจมุมมองความรักมากขึ้นหลายๆคนก็จะบอกพี่แนนคะมูฟออนไม่ได้สักทีค่ะอยากมูฟออนหนูอยากมีคุณไหมคะหนูอยากอย่างงั้นหนูอยากอย่างงี้หนูอยากแกไปฟัง Open Relationship แล้วแกก็ไปฟังสุขโดยสังเกตนะคะคือแบบจบเรื่องความรักของแกก็จะได้ mindset มาใหม่ล่าสุดส่วนถ้าเกิดแกต้องการแบบการดำเนินชีวิตให้แบบมีเป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่นเอาชัยชนะอย่าลดอย่าละแกไปฟังเลย Library Podcast คือแบบว่าเขาจะรวมหนังสือที่เป็นแนวคิด mindset ที่จะปรับ mindset แกให้ฉลาดขึ้นดีขึ้นมองมุมโลกนี้ได้อย่างดีขึ้นมากๆไปเลยส่วนคำศัพท์ต่างๆนานาที่คิดว่าลืมไปแล้วหรือว่าง่ายมากแต่ไม่จำไม่ได้คำนี้ดีช่วยคุณได้ค่ะนี่ก็คือโดยรวมของพอดแคสต์นะคะมาถึง YouTube ที่แนนดูอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือสปอยหนังคือแนนเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาแต่ชอบดูหนังชอบดูซีรีส์เลยชอบให้ฟังสรุปไปเลยจับใจความไปเลยแต่แนนเคยฟังสปอยจนแนนต้องย้อนกลับไปดูซีรีส์นั้นจริงๆเลยนะเพราะว่าเขาสปอยได้หนุกมากๆนะคะซีรีส์เกาหลีนะคะก็คือต้องยกให้เซเลอร์บีเลยคือฉันก็ช่วยสนับสนุนไปกด Subscribe โอ้โหกดทุกอย่างไปเลยคือแบบชอบมากเซเลอร์บีมีช่วงหนึ่งต้องฟังทุกวันคือแบบอยู่บนรถก็เปิดฟังเพราะว่าเขาสปอยสนุกอะเห็นภาพแบบมันดีอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะไปดูก็คือมะละกอแมนนะคะก็คือสปอยหนังแบบหนังเก่าหนังที่แบบตอนนั้นฉันยังเด็กๆอยู่แล้วไม่ได้ดูอะไรเงี้ยเขาก็ชอบเอาหนังอย่างเงี้ยมาสปอยก็ถือว่าดี2ช่องนี้ที่ดูนะคะแต่ว่ามีช่องอื่นอีกนะแต่ก็จำชื่อไม่ค่อยได้แต่ก็ดูบ่อยอยู่นะแนะนำ2ช่องนี้ละกันและหน้าตาอย่างนี้นะคะใครเล่าจะรู้ว่าชอบฟังประวัติศาสตร์ความรู้มากนั่นก็คืออันที่1นะ Point of View ให้เลยพี่วิวคือที่สุดของที่สุดมากๆสรุปได้แบบสาระและใจความแล้วก็ความสนุกไปพร้อมๆกันเลยคือชอบมากๆคือนันฟังแบบพี่วิวตั้งแต่แบบนานเลยอะแบบตั้งแต่อ้อนแต่ออเลยอะถ้าเกิดพี่เขาทำคลิปเร็วกว่านี้ก็อาจจะสอบสังคมผ่านไปแล้วอะแต่ดูตลอดแล้วก็ถ้าถามว่าชอบอะไรของพี่วิวในช่อง Point of View นะคะชอบที่สุดก็คือดราม่าระดับเทพนะคะคือชอบมากเพราะเราเป็นสายมูไงพอเรารู้แบบลึกลงไปอีกเราก็ชอบนะคะแล้วก็ความรักของสีก็ชอบนะคะนี่แฟนคนไหนบ้างดูจริงแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชอบที่พี่วิวเนี่ยจะมาเล่าเกี่ยวกับเหมือนแบบนิทานพื้นบ้านอะต่างๆของไทยแล้วเอามาเล่าเป็นซีรีส์รามเกียรติ์ซีรีส์ขุนแผนซีรีส์แบบซีรีส์พระอภัยมณีก็คือแบบเยอะมากแล้วก็ได้ความรู้ที่แบบคือแบบสรุปรัสเซียลบกันทำไมสรุปว่าแบบแผ่นดินไหวเกิดจากอะไรคือสรุปแล้วสรุปแบบอยากได้ความฉลาดของพี่วิวอะมาอยู่ในหัวแนนแล้วก็อยากได้ความจำเก่งของพี่วิวอะมาอยู่ในหัวแนนสัก 0.01 ก็พอเพราะทุกวันนี้ขี้ลืมมากแล้วคนที่2เนี่ยก็จะฟังนะคะก็มาจาก The Standard อีกแล้วนะคะ8 Minute History นั่นเองค่ะคือมาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แน่นๆเลยตอนแรกอะเขาก็จะทำ8 นาทีตามชื่อ8 Minute History เนาะหลังๆคือเนื้อเรื่องมันยาวมันเยอะ
แล้วเขาก็เล่ามันมากก็เลยฟังไปได้เป็นชั่วโมงมีอันนึงคือนายเคยฟังแบบ2 ชั่วโมงคือแบบดับเพลินมากคือแบบฟังทะลุหูซ้ายหูขวาบ้างหรือว่าฟังเข้ามาจำในซีรีส์บ้างอะไรบ้างคือเป็นประวัติศาสตร์โลกของจริงคือเนี้ยแบบชอบมากนะคะและคนที่3ที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะเป็นการบอกเล่าความรู้ที่มาในรูปแบบของท่องเที่ยวนั่นก็คือพี่ฟาโรห์นั่นเองค่ะก็คือไกลบ้านมาในรูปแบบความตลกปนความรู้นะคะที่แบบหาไม่ได้ที่ไหนแล้วเพราะตลกจริงๆและเป็นตลกที่ไม่มีคำหยาบเลยแต่ตลกมากสุดๆแล้วก็ชอบแบบเพื่อนๆของพี่ฟาโรห์ทุกคนเลยนะคะแล้วก็แน่น่ะชอบกรีกและปกรณำมากคืออ่านตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่เคยจำได้นะฟังกี่รอบก็รู้สึกสนุกทุกรอบมาฟังของพี่ฟาโรห์นะคะช่างเชื่อมก็คือ Amazing มากที่แบบพี่เขาสามารถเชื่อมอันนู้นเชื่อมอันนี้เชื่อมไปเชื่อมมาออกมาเป็นเรื่องราวปกรณำมาในเรื่องของเทพแอสการ์ดโอ้โหคือแบบเชื่อมกันได้ยังไงคือแบบ Amazing จริงๆก็คือถ้าเกิดใครนะแบบอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์แบบสนุกสนานแล้วก็เรื่องแบบที่มันไม่น่าเบื่ออีกต่อไปอะฟาโรห์ค่ะคือแนนชอบทั้งช่องของพี่ฟาโรห์เลยนะคือชอบหมดเลยที่ฟาโรห์มาแบบพูดถึงเกี่ยวกับแบบระลึกถึงคนที่เสียไปแล้วอะ people who may know people who may know นะคะก็คือว่าคนที่เราแบบรู้แต่เขาตุยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเล่าประวัติต่างๆนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยก็คือ Amazing จ้ะแล้วก็น่าจะมีคนถามมาว่าเพจท่องเที่ยวล่ะคะทริปท่องเที่ยวดูใครอะไรยังไงศึกษาไงเอาตรงนั้นเนี่ยเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งคือแนนไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าเวลาแนนอะจะไปเที่ยวที่ไหนอะไม่ดูคลิปก่อนไม่อยากเห็นภาพขยับอยากเป็นคนเห็นคนแรกคนนั้นแล้วก็คือแบบเวลาจะศึกษาแบบจะไปยังไงเส้นทางไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยไปอ่านเอาจาก Google ด้วยแสงเหนือไปยังไงหรืออะไรเงี้ยไปเลยให้นั้นไปหรือว่าให้เพื่อนเป็นคนจับทริปไปอย่างแบบทริปยุโรปเงี้ยที่ไปกับหลินขวัญลิซ่าก็คือขวัญเป็นคนจัดทริปนะคะขวัญก็เลยต้องเป็นคนไปดูว่าดูใครมาอะไรมานู่นนี่นั่นนะส่วนตัวน้องแนนก็ไปดูเพราะอยากเห็นคนแรกอยากเห็นในตาตัวเองก่อนไม่อยากเห็นสปอยนึกออกว่าไม่รู้ใครเป็นบ้างลองคอมเมนต์มาบ่อยนะคะถ้ามาในโหมดช่องกินจะไม่พูดถึงคนนี้ก็ไม่ได้ก็คือพี่คือตอนแรกไม่ได้ดูพี่แต่ว่าพี่นัทดูแล้วก็คือเหมือนกินข้าวตอนเช้าเราก็เลยดูไปพร้อมกันดูไปดูมาจนกลายแบบว่าติดพี่เว้ยคือเขากินอร่อยมันดูแบบมันเยอะแล้วรู้สึกว่าเราทำไม่ได้เราอยากเป็นคนนั้นที่ทำได้บ้างคือนายเป็นคนกินเยอะนะแต่ก็เยอะเกือบเท่าพี่ละอย่างนี้นะคนที่2ก็คือดูน้องโมจิโกะนะคะก็คือจะพาไปตามแบบร้านสตรีทฟู้ดจริงๆหมูปิ้งพันไม้ขายยังไงหมดเลย2 ชั่วโมงคือได้แค่ดูเขาเพราะว่าฉันนั้นก็อยากไปแต่ไม่ไปไม่ทันตื่นไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนเรื่องของเพลงก็คือฟังตามเทรนด์เลยช่วงนี้อะไรมาแรงมาเด่นมาดังฟังหมดเซิร์ช YouTube ฟังปั๊มวิวให้เขาช่วยกันไปเลยคือชอบฟังแล้วแบบรันไปเลยอะไรเงี้ยคือนั่นเป็นคนไม่ชอบอยู่เงียบๆเว้ยคือถ้าเกิดแบบเข้าห้องแล้วตั้งแต่2 ทุ่มก็คือเปิดเลยค่ะพอดแคสต์ยาวไปเพลงยาวไปหนังไปยาวเลยกว่าจะหลับจะนอนคือห้ามเงียบเด็ดขาดแต่เป็นคนไม่ดูทีวีนะในห้องก็ไม่มีทีวีในบ้านที่กำลังจะสร้างเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าจะมีทีวีในบ้านนี้ไหมเพราะเราเป็นคนไม่ดูแต่ก็มีเพราะว่าทุกคนมาบ้านเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราก็มีทีวีก็ได้แต่ว่าเพลงถ้าเกิดพูดถึงเพลงที่แบบอยากจะแนะนำอะไรเงี้ยก็คือเป็นแบบคนนี้เลยเขาจะมา mix เพลง Marvel Official นะคะคนนี้เลยเขาจะมา mix เพลงต่างๆว่าแบบ R&B เป็นล็อกเป็นแจ๊สเป็นอะไรคือเขาจะเอาเพลงแบบที่ฮิตตอนนี้นั้นๆมาแต่มันจะมีกลิ่นอายของอะไรปะเกาหลีเพราะเขาจะเอาเพลงเกาหลีมาเป็นเมนด้วยอะไรด้วยก็คือจะแบบฟังแล้วก็แบบสนอหูมากเขาจะมิกทีนึงประมาณ1 ชั่วโมงก็คือแบบได้หมดคือฟังแบบทำงานไปแต่งรูปไปหรืออะไรไปคือได้เลยชิลเลยส่วนโหมด Beauty นะคะหรือ Lifestyle นะคะก็คือดูของแบบเพื่อนพี่น้องทุกคนเลยนะโอ้โหถ้าพูดเนี่ยคือคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ5 ชั่วโมงเพราะว่าต้องมานั่งไล่ลิสต์อย่างเงี้ยของทุกๆคนนะไล่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมาใน
ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะการเก็บเงินการวางทุนลงทุนลงแรงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาก็คือพี่พอลเลยพี่พอลภัทรพลเลยคือที่สุดเลยค่ะรวยแน่7นิสัยนี้ต้องเลิกเอารวยแน่ถ้าทำ20ข้อนี้มีเงินเก็บ50ล้านแน่20ล้านแน่ล้านแรกมาแน่อะไรอุ้ยฉันฟังหมดเลยแกแต่สิ่งที่ทำได้ทำตามได้คืออะไรปะซันนี่อย่างเดียวอ่ะก็เป็นตามเนี้ยแหละYouTube ที่ดูบ้างนะฟังบ้างอะไรบ้างค่ะก็ตามนี้เลยนะคะส่วนใครดูก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่ามีช่องไหนแนะนำบอกกันเข้ามาหน่อยเผื่อนั้นไปดูนะคะแต่ไงก็ใครที่แบบดูเหมือนกันบ้างมีช่องไหนชนเหมือนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าแบบดูเหมือนกันเลยชอบคลิปไหนนะลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะคะโอเคนะงั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย